ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางปารีสแปงแชงแมงนั้นพร้อมที่จะขายเคลิมเอ็มบัปเป้ให้กับแมนยูไนเต็ดถ้าหากว่าท่านชีคยัตซิมซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จนั่นเองครับในกรณีนี้นะครับท่านชีคยัตซิมนั้นเขาก็ได้วางแผนไว้แล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และก็มองว่าการที่จะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ให้มาอยู่แมนยูไนเต็ดมันเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับทางเคลิมเอ็มบัปเป้ก็ได้ออกมาประกาศผ่านTwitterส่วนตัวว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับปารีสแปงแชงแมงในซีซั่นนี้แล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของเคมบัปเป้เนี่ยจะจบลงสโมสรใดเพราะนอกจากแมนยูไนเต็ดจะสนใจแล้วเนี่ยก็ยังมีทีมอย่างเรอัลมาดริดก็สนใจในตัวนักเตะรายนี้เช่นกันเพราะว่าเรอัลมาดริดก็ยังมองหากองหน้าคนใหม่ที่จะมาทดแทนตำแหน่งของคาริม เบนเซม่าที่เขาย้ายออกจากเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะสามารถเซ็นสัญญาได้หรือไม่และท่านชีคยัตซิมจะสามารถซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดได้หรือไม่นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาวิด เดเคียนะครับที่ตอนนี้ทางลีกซาอุดิอาระเบียกำลังจับตามองกรณีของเดเคียจะไม่ต่อสัญญากับแมนยูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับว่ากันว่าเดเคียจะไม่ต่อสัญญากับแมนยูและอาจจะเป็นการปิดตำนาน12ปีกับปีศาจแดงก็ได้นะครับว่ากันว่าทางลีกซาอุดิอาระเบียอาจจะยื่นเม็ดเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวเดเคียไปร่วมทัพหรือร่วมในลีกซาอุดิอาระเบียทีมใดทีมหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับนอกจากDKR แล้วเนี่ยลีกซาอุดิอาระเบียก็ยังมองอีกคนหนึ่งนะครับจากแมนซิตี้อย่างเช่นกุนโดกันว่ากันว่าก็อาจจะยื่นข้อเสนอมหาศาลให้กับกุนโดกันอีกด้วยเพื่อที่จะไปร่วมทัพในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่ว่ากันว่าทางเชลซีนั้นไม่ต้องการที่จะขายเมสันเมาส์ออกถ้าเกิดว่าทีมนั้นยื่นข้อเสนอมาต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเนื่องจากว่าทางเชลซีนั้นต้องการค่าตัวเมสันเมาส์อยู่ที่ประมาณ70ล้านถึง80ล้านปอนด์นะครับแต่ทางสโมสรแมนยูยื่นข้อเสนอมาแค่50ล้านปอนด์เท่านั้นเองมันทำให้เชลซีนั้นปฏิเสธข้อเสนอของแมนยูไปนั่นเองนะครับและก็ว่ากันว่าทางเมสันเมาส์นั้นต้องการที่จะย้ายมาร่วมทัพแมนยูในซีซั่นนี้มากๆแต่ถ้าหากว่าย้ายมาร่วมทัพกับแมนยูในซีซั่นนี้ไม่ได้ในซีซั่นหน้าเมสันเมาส์ก็อาจจะย้ายมาร่วมทัพกับแมนยูอีกครั้งและก็อาจจะเป็นการย้ายแบบฟรีค่าตัวก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าแมนยูรอไหวนะก็ต้องรอปีหน้าเซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวกับเมสันเมาส์ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกอนซาโล ลามอสนะครับที่ตอนนี้ทางจอร์จ เมนเดสและก็เอริก เทนฮากกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้ให้กับเบนฟิก้านะครับและว่ากันว่าทางเบนฟิก้าก็อาจจะตั้งค่าตัวของกอนซาโล ลามอสไว้อยู่ที่ประมาณ80ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับและเนื่องจากว่าทางแมนยูนั้นก็ยังไม่มั่นใจทางอาตาลันตาแล้วก็นาโปลีนะครับเพราะทางลามุดฮอยลุนนั้นแมนยูก็มองว่าข้อเสนอค่าตัวของลามุดฮอยลุนนั้นมันแพงเกินไปนะครับเพราะว่าอาตาลันตาต้องการค่าตัวลามุดฮอยลุนอยู่ที่ประมาณ86ล้านยูโรนะครับและก็ทางนาโปลีนั้นอย่างโอเซมเฮมเนี่ยนาโปลีก็ต้องการค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ150ล้านปอนด์ซึ่งแมนยูก็มองว่ามันแพงเกินไปแต่ทางกอนซาโล ลามอสเนี่ยเบนฟิก้าก็ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการขายออกจากทีมนะครับเพราะว่าเขาจะเอาเม็ดเงินตรงนี้แหละไปบริหารสโมสรเพื่อที่จะไปลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโรบิน โค้ชนะครับที่ทางแมนยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเซ็นเตอร์แบ็กรายนี้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทางคิมมินแจนั้นแมนยูก็อาจจะกินแห้วนะครับอาจจะเซ็นสัญญากับเขาไม่ได้เพราะตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะคาบไปแล้วครับเพราะทางบาเยิร์นยื่นข้อเสนอในค่าฉีกสัญญาประมาณ60ล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะฉีกสัญญาของคิมมินแจแต่ทางแมนยูนั้นยื่นไม่ไหวครับเพราะมันแพงเกินไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางโรบิน โค้ชนั้นก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับแมนยูก็ได้เพราะโรบิน โค้ชเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับและก็ถ้าเกิดว่าการจากไปของแฮร์รี่ แม็กไวร์เนี่ยในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยทางแมนยูก็ต้องหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาทดแทนอย่างแน่นอนและว่ากันว่าค่าตัวของโรบิน โค้ชเนี่ยก็อาจจะมีประมาณ15ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับถูกมากๆถ้าแมนยูจะเอาผมว่าคุ้มนะเอามาปั้นดีกว่านะครับคุ้มต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านเซอร์จิมนะครับที่ว่ากันว่า
อาจจะผิดกฎของทางยูฟ่าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีสโมสรไว้ครอบครองไว้หลายสโมสรนะครับเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าเซอร์จิมนั้นมีอีกสโมสรหนึ่งก็คือทีมนีสจากฝรั่งเศสนะครับถ้าเกิดว่าเซอร์จิมซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จและเซอร์จิมนั้นครอบครองหลายสโมสรเนี่ยทางยูฟ่าก็อาจจะไม่ให้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้นะครับเหมือนประมาณว่าแบนนะครับตัดสิทธิ์ไม่ให้เล่นถ้าเกิดคุณจะมาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคุณต้องขายสโมสรใดสโมสรหนึ่งออกคุณต้องครอบครองสโมสรใดสโมสรหนึ่งเป็นแค่สโมสรเดียวเท่านั้นนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดิโอโกคอสตานะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดและว่ากันว่าทางปอร์โต้นั้นได้ตั้งค่าฉีกสัญญาดิโอโกคอสตาไว้อยู่ที่ประมาณ75 ล้านปอนด์นะครับอย่างไรก็ตามนอกจากดิโอโกคอสตาเนี่ยแมนยูก็ยังสนใจดาวิดลายายัสซอมเมอร์อันเดโอนาน่านะครับโอ้โหเยอะแยะนะครับที่เขาสนใจนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าในซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทางแมนยูจะเซ็นสัญญากับมือประตูคนไหนได้มาแน่นอนนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของจาดอนซานโชนะครับที่ตอนนี้ทีมแอตตันวิลล่าสนใจจะเซ็นสัญญากับเขาและว่ากันว่าทางแมนยูจะตั้งค่าตัวจาดอนซานโชไว้อยู่ที่ประมาณ60 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่ทางแอตตันวิลล่าก็ยังมองว่ามันแพงเกินไปนะครับถ้าเกิดแพงเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่เซ็นสัญญานะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางแอตตันวิลล่าก็กำลังจะพยายามต่อรองข้อเสนอหรือต่อรองราคาจาดอนซานโชให้มีค่าตัวที่มันถูกกว่านี้หน่อยนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนะครับที่ตอนนี้ว่ากันว่าทางท่านชีคยาซิมนั้นเป็นตัวเต็งที่จะเป็นผู้ชนะในการประมูลซื้อสโมสรแมนยูเนื่องจากว่าทางเกลเซอร์ชอบอกชอบใจในเม็ดเงินที่กาตาร์ยื่นมามหาศาลนะครับและว่ากันว่าถ้าเกิดท่านชีคยาซิมซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จท่านชีคยาซิมก็อาจจะมอบเม็ดเงินประมาณ200 ล้านปอนด์ให้เทนฮากไปช้อปปิ้งก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีการกล่าวกันว่าการอนุมัติข้อตกลงใดๆอาจจะใช้เวลาประมาณ8 ถึง 12 สัปดาห์ก็ได้ในการที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารแมนยูหรือเป็นเจ้าของแมนยูแบบ 100% นะครับก็ต้องใช้เวลาประมาณ8 ถึง 12 สัปดาห์หรือประมาณ2 เดือนนะครับก็ต้องรออดใจรอนิดนึง 2-3 เดือนน่ะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอังเดโอนาน่านะครับที่ว่ากันว่าทางอินเตอร์มิลานต้องการค่าตัวเขาไม่ต่ำกว่า50 ล้านยูโรนะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่า50 ล้านยูโรเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับฉันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางเชลซีก็ถอยออกมาแล้วครับไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าแล้วเพราะมองว่าค่าตัวเขามันแพงเกินไปนะครับก็มีทีมเดียวแล้วครับที่อาจจะเซ็นสัญญากับโอนาน่าได้ก็คือแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลามุดฮอยลุนนะครับที่ตอนนี้เขากำลังจะเข้าไปเจรจากับผู้บริหารของอาตาลันตาพร้อมกับเอเย่นของเขาเกี่ยวกับกรณีที่ค่าตัวของเขามันแพงเกินไปนะครับทุกคนรู้ดีใช่ไหมครับว่าตอนนี้ทางแมนยูนั้นอาจจะยื่นข้อเสนอให้อาตาลันตาพิจารณาที่ประมาณ47 ล้านยูโรเท่านั้นแต่ทางอาตาลันตานะครับต้องการค่าตัวลามุดฮาลุนไม่ต่ำกว่า80 ล้านยูโรนะครับแต่ทางแมนยูก็มองว่ามันแพงเกินไปมันเวอร์เกินไปถ้าหากว่าแพงเกินไปทางแมนยูก็ไม่สนใจก็เลยทำให้ลามุดฮอยลุนกับเอียงเขาเนี่ยต้องเข้าไปคุยส่วนตัวนะครับกับผู้บริหารว่าขอค่าตัวที่มันต่ำกว่านี้ได้ไหมขอย้ายทีมได้ไหมฉันไม่อยากอยู่ต่อแล้วอะไรประมาณนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องจับตามองกันต่อไปว่าอนาคตของลามุดฮอยลุนเนี่ยจะจบลงอย่างไรนะครับแต่ในส่วนตัวผมมองว่าลามุดฮอยลุนเนี่ยอาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับอันโตนี่ก็ได้นะครับที่ว่าจะย้ายมาจากอาแจกอ่ะแล้วก็ทำแบบเป็นเด็กน้อยอ่ะนี่ไม่ไปซ้อมไม่อะไรทักอย่างนะครับฉันต้องการจะย้ายทีมอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าอนาคตของเจ้าหนูคนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคิมมินแจนะครับที่ในตอนแรกต้องการจะย้ายมาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดแต่ข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกนั้นมันน่าหอมหวานนะครับเพราะว่าแพงเกินไปนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าถ้าคิมมินแจมาแมนยูคิมมินแจจะได้ค่าเหนื่อยประมาณ9 ล้านยูโรต่อปีแต่ถ้าไปบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกจะจ่ายค่าเหนื่อยให้คิมมินแจประมาณ10 ล้านยูโรต่อปีนะครับมันก็เลยทำให้คิมมินแจนั้นเลือกไปบาเยิร์นมิวนิกซะมากกว่านะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับรวมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ